ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบของวันนี้อากาศดีเนาะเราเป็นเป็นชีวิตเช็ดได้ด้วยกันมาหาสิ่งของเราวันนี้ฝนตกเลยอากาศดีโอ้ฝนตกแรงขนาดเลยนี่กทมเนาะโอ้งามหลายฝนตกแรงเนาะหลายครั้งแล้วฝนตกอากาศดีอากาศดีฝนตกแห้งขนาดเลยบรรยากาศน่านอนขนาดเลยอากาศดีเนาะฝนตกตอนเย็นเดี๋ยวเก็บภาพน้ำมาฝากที่หลังนอกเนาะตกแห้งยังบ่หยุดเด้อพี่น้องเด้อฝนตกแห้งเนาะเราไอ้แนมเลยจนบ่เห็นยังจะอย่างพี่น้องฝนตกแห้งเนาะกลางใจเมืองนี่เพื่อนเนาะฝนตกแห้งงามหลายพี่น้องเลยบรรยากาศดีขนาดเป็นแบบพี่น้องรถเป็นชั่วโมงเลยยังบ่อยเช้าเนาะอากาศนานนอนเลยพี่น้องแรงนอนเย็นดีไม่อยากเปิดพัดลมเนาะยัดไข่ไปอีกมือหนึ่งพี่น้องเลยยัดหน้าเพราะที่ได้เรียกเปลืองน้ำเปลืองไฟเนาะอาบน้ำฝนได้ทำไรพี่น้องทำไรเนี่ยไปใช้กับบ่เห็นเลยพี่น้องเนาะเห็นแต่ฝนตกเป็นหมอกเป็นควันเลยในการกทมเนาะในเมืองน้ำไหลพี่น้องมาวันนี้ตอนเย็นเที่ยงคืนเก็บภาพไม่เคยดีเลยเอาไว้อย่างนี้หรือว่าวิวหนาเนาะผมขอมาใหม่ที่นี่ตอน